เข้าใจหลักแล้วหลวงปู่มั่นท่านสอนในสมาพุ่งได้ยินท่านภาวนาถ้าหากจิตไม่ดีจิตไม่สงบมันก็เป็นความจริงให้พิจารณาให้เป็นเห็นเป็นอริยสัจความไม่ดีความไม่สงบมันก็ทุกข์มันเป็นของมีจริงถ้าท่านกำหนดรู้ทุกข์ทุกข์มันเป็นอย่างนี้แหละเราก็ได้รู้ธรรมเห็นธรรมในส่วนทุกข์ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นธรรมมันเกิดขึ้นแล้วท่านว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นเราดูเราก็ดูสิเวลาจิตมันสบายสงบมันก็เป็นของจริงอีกมันจบเป็นธรรมอีกเหมือนกันธรรมในส่วนสุขธรรมในส่วนทุกข์ก็เป็นของจริงนี่อีกเมื่อรู้ของจริงทั้งสองอย่างเราชอบทางไหนแล้วก็เอาทางนั้นไว้สินะทางไหนเราไม่ชอบแล้วก็พยายามผ่านไปอย่าเก็บเพราะในโลกนี้มันมีอยู่ก่อนสิ่งเหล่านี้มีก่อนแต่เรายังไม่เกิดมันใช่หรือไม่มีเมื่อมันมีทั้งสองเราก็เลือกได้ถ้าเราต้องการอย่างไหนเราก็เลือกถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปล่อยไปเป็นของอยู่นั่นเราก็สัมผัสแต่ของที่เรามีประโยชน์มันมีจริงๆไม่ใช่ว่าความสุขไม่มีนะถ้าเราปฏิบัติให้ถูกต้องมันก็มีจริงๆเหมือนกับวิชาการทางโลกเขาค้นคว้ามันก็มีจริงเมื่อค้นไปก็ได้ใช้ได้แต่ประโยชน์มาจากสิ่งมันมีเกิดขึ้นได้จริงๆแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะส่งเสียงไปตามดาวเทียมมันปรากฏได้ทั่วโลกเสียงก็ดีรูปก็ดีปรากฏได้ทั่วโลกไม่น่าจะส่งไปได้ เมื่อคนคว้าไว้แล้วมันก็มีจริงๆมันก็เป็นได้จริงๆจะว่าอย่างไรนี่แต่เพียงธาตุเป็นเพียงวัตถุส่วนจิตใจก็ยิ่งประเสริฐกว่าวัตถุนั้นเพราะใจเป็นผู้ทำขึ้นสามารถจะเอามาทำขึ้นได้มาสร้างขึ้นได้ถ้าไม่มีจิตใจคิดขึ้นมาค้นขึ้นมาแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจิตใจในคนอบรมคนฝึกเมื่อฝึกแล้วมันใช้การใช้งานได้ดีมันฝึกไปในทางโลกก็ทำให้มีประโยชน์ต่อโลกฝึกในทางธรรมก็มีประโยชน์ในทางธรรมใช้การใช้งานได้ดีจริงๆพระพุทธเจ้าพระองค์ว่าคนพบแปลกที่อัศจรรย์ที่พระองค์คนสิ่งที่ดีมีอยู่แล้วในตัวของเราแต่เรายังไม่รู้จักใช้เราไม่รู้จักประกอบไม่รู้จักไม่ใช่เป็นของใหม่มันมีมาแล้วเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งต่างๆคำว่าค้นพบเนี่ยมันมีมาแล้วถ้าไม่มีจะไปพบอะไรนะเป็นหมอว่าไงมันมีแล้วยิ่งไปพบถ้ามันไม่มีจะเอาอะไรมาพบทุกอย่างมันมีพร้อมแล้วแต่เราไม่มีความสามารถเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษใครทุกจนอย่าไปโทษรัฐบาลมันมีหมดทุกอย่างโทษคนนั้นโทษคนนี้วุ่นวายถ้าพูดตามธรรมแล้วเราไม่ควรจะโทษใครเพราะเราก็ตาเราก็มีหูเราก็มีแขนก็มีจิตใจของเรามีอะไรไม่มีเราก็ทำขึ้นมามันก็มีนี่จะไปโทษคนนั้นคนนี้ทำไมติดคนนั้นคนนี้ทำไมพระพุทธเจ้าว่าให้เตือนตนเองให้สอนตนเองมีกรรมเป็นของตนเราแต่เป็นผู้ทำเป็นผู้ปฏิบัติมัวแต่ติดกันว่ากันจะได้อะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยได้อะไรก็ลุกขึ้นมาทำเอามันก็ได้ผลงานขึ้นมามันจะต้องโทษใครล่ะเมื่อเราทำได้แล้วเราสร้างขึ้นได้มัวแต่โทษคนอื่นมันก็ยังนั่นน่ะวุ่นวายเปล่าพระพุทธเจ้าพระองค์อบรมอย่างอบรมลูกศิษย์อบรมการประพฤติปฏิบัติท่าน
ทั้งหลายเราคิดออกมาได้สร้างขึ้นได้เมื่อสิ่งที่ไม่ดีทำได้ทำไมทำดีทำไม่ได้เมื่อมันทุกข์เกิดมันสร้างขึ้นได้แต่ความสุขทำไมสร้างขึ้นไม่ได้มันต้องได้ถ้าเราให้เข้าใจเติบโตให้ดีต้องปฏิบัติได้ต้องรู้ได้ก็จิตมันมีลักษณะรู้อยู่แล้วสิ่งที่เราไม่เคยรู้เราก็ยังรู้ขึ้นมาถึงว่าเราอบรมแล้วสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็เมื่อทำขึ้นมาเมื่อปรากฏให้เห็นขึ้นมาความจริงมันมีอยู่อย่างนี้นะเราก็ไม่ได้เชื่องมงายไม่ได้เชื่อตามสิ่งไหนศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้เราก็เชื่อตามเขาโดยวิธีนั้นเชื่อตามการพูดตามการว่าตามกันส่วนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นเป็นความจริงที่ปรากฏที่สัมผัสได้ทุกคนจึงเรียกว่าสันทิฏฐิโกเพราะสัมผัสได้เห็นได้แจ้งประจักษ์ด้วยตนเองจะนี่แล้วจึงเกิดศรัทธาเชื่อมั่นตั้งอยู่ในนี้อย่างนั้นนะจึงไม่ต้องควบคุมพระพุทธเจ้าไม่ต้องควบคุมพระองค์ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เราก็เมื่อเชื่อมั่นเราก็คุมเราเองแสนฉลาดนะพระพุทธเจ้าศาสนาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วเราควบคุมกันเองรักษากันเองมาตามลำดับทั้งที่คำสอนเหล่านั้นล้วนจะทวนกระแสในทางโลกบางอย่างมันฝืนในทางโลกนิยมชมชอบว่าดีพระองค์อติก็ได้ทวนกระแสเลยถึงอย่างนั้นก็ยังโลกก็สามารถคนทั่วไปก็สามารถจะทบทวนพิจารณาเข้าใจเกิดความเลื่อมใสได้ว่าเป็นความจริงยอมรับความจริงยอมประพฤติปฏิบัติตามถ้ามนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกยอมรับความจริงตั้งใจศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าโลกนี้ก็จะสงบทั่วโลกเลยโรงงานสร้างอาวุธสร้างอะไรต่างๆไม่ต้องมีตลอดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทนายความไม่ต้องมีถ้าเชื่อธรรมเชื่อกรรมดีกรรมชั่วอย่างน้อยรักษาศีล 5ลองดูทุกคนรักษาให้บริสุทธิ์สะอาดไม่มีตำรวจไม่มีทหารจะไปเบียดเบียนใครจะไปลักใครขโมยใครจะไปโลภได้ของใครไม่ได้ต่างคนก็ต่างใช้สติปัญญาตัวเองสร้างพัสดุที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตต่างคนต่างทำขึ้นมายินดีเฉพาะที่เราทำได้ถ้าจะได้เท่าไหร่เราก็ทำเอาไม่เบียดเบียนใครไม่จำเป็นจะต้องเบียดเบียนกันจึงมีชีวิตอยู่ได้ไปดูเลยกำลังคนดังอะไรเกิดประโยชน์ต่อชีวิตต่างคนต่างทำออกมาไม่ใช่ว่ามันอยู่แต่กับคนอื่นถึงแม้อยู่กับคนอื่นก็ได้มาโดยทางที่ชอบและเปลี่ยนกันสงเคราะห์กันไม่เคราะห์กันโดยไม่จำเป็นจะต้องทะเลาะกันผิดกันมันก็อยู่ด้วยกันได้ไม่จำเป็นจะต้องเบียดเบียนกันเมื่อไม่เบียดเบียนกันแล้วจะมีโทษตรงไหนโยมว่าไงจะมีโทษตรงไหนจะฟ้องร้องกันตรงไหนจะต้องควบคุมตรงไหนบริสุทธิ์การศึกษาในขอบเขตจำกัดเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเกิดความสงบความสุขต่อชีวิตไม่ต้องมากชีวิตไม่มีมากอะไรหรอกอันนี้ความหลงเพ้อฝันไปต่างๆที่สังขารที่มันมีขึ้นหลายๆอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนั้นนึกต้องการมาเป็นของเราต้องการสัมผัสอย่างโน้นบางอย่างนี้บางผลที่สุดก็เลยเกิดกระทบกระเทือนกันขัดแย้งกันเบียดเบียนกัน
ต่อมาก็จำเป็นจะต้องเพิ่มภาระเพิ่มการงานขึ้นอีกแต่เราตกลงกันได้ไม่เบียดเบียนกันนะรักษากายสะอาดวาจาสะอาดจิตใจสะอาดอยู่ร่วมกันมันก็เราอยู่อย่างนี้แหละมันก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องเกี่ยวเนื่องโดยตำรวจเกี่ยวเนื่องโดยทหารเกี่ยวเนื่องโดยกฎหมายบ้านเมืองมันไม่เกี่ยวถ้าเราอยู่อย่างกันอย่างนี้ถ้าพ้นโลกเข้าใจถูกต้องคำสอนพระพุทธเจ้าในข้อนี้นะโลกมันก็สงบเท่านั้นแหละแต่มันถือเราถือเขาเนี่ยนะพระพุทธเจ้าพระองค์ให้มีจิตใจกว้างขวางแผ่เมตตาทุกคนก็เหมือนกับเรานี่แหละไม่ผิดอะไรในส่วนรวมต้องการอะไรบางต้องการสงบสุขอย่างไรเราต้องการอะไรคนอื่นก็ต้องการอย่างนั้นนะเมื่อเราไม่เบียดเบียนกันแล้วภัยมันจะมีมาแต่ไหนมันก็ไม่มีเวรจะมีมาแต่ไหนไม่มีภัยมีเวรก็เพราะเบียดเบียนกันนี่เองนึกว่าจะได้อำนาจนึกว่าจะได้ชนะนึกว่าจะได้มากๆผลที่สุดจิตใจไม่มีหลักฐานมั่นคงมีระวังไม่ได้สงบไม่ได้อิ่มในจิตในใจเพราะเวรภัยรอบมากไปด้วยเก่งแย่งกันทะเลาะกันได้ประโยชน์อะไรมากไปด้วยสะอาดบริสุทธิ์อยู่ด้วยกันมากเท่าไรก็สบายเรารู้ถ้าเราพิจารณาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วจะรู้สึกภูมิใจที่เราได้เกิดมาอยู่เป็นคนไทยนะบรรพบุรุษของเราที่เราศึกษาพระพุทธศาสนาไว้เป็นสมบัติของชาติยอดเยี่ยมจริงๆบรรพบุรุษของเราสามารถจะเลือกแต่ล่วงเลยมานานพอที่รับช่วงเข้ามาก็เลยไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจังก็ยังเข้าใจศาสนาสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์ล้ำค่าเลยอาจจะไม่ได้รักษาให้บริสุทธิ์มีคุณค่าเท่าที่ควรปล่อยประละเลยไม่ได้ทำให้ปรากฏอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่อาหารความสิ่งที่เข้าใจว่าสิ่งอื่นมีคุณค่ามากกว่าจำเป็นกว่ามีกว่าก็เลยปล่อยทิ้งไม่ได้เอามาใช้สอยให้เกิดประโยชน์เต็มที่ศาสนาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาอยู่ในจิตใจของประชาชนเพื่อจะได้ช่วยเหลือจิตใจเต็มที่เหมือนกับยาไม่มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือในร่างกายเพราะคนไม่บริโภคทั้งที่มีคุณค่าอันสูงอยู่คนไม่สนใจก็เลยไม่ได้รับประโยชน์เท่าที่ควรเหมือนกับไม่มีเหมือนกับเรามีหมอแล้วก็คนป่วยก็ไม่ยอมให้หมอรักษาก็ไปหาแต่อย่างอื่นมาแก้อย่างอื่นไปติแต่ดวงแต่ดาวไปแต่งแต่อย่างอื่นผลที่สุดยาของหมอก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยรักษาโรคก็น่าเสียดายเพราะความเข้าใจผิดพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นไม่ได้ไปเชื่ออย่างนั้นมันเชื่อการกระทำจิต
ชื่อเหตุเชื่อผลร่างกายนี้อาศัยธาตุอาศัยขันธ์อาศัยวัตถุก็ต้องรักษาเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรักษาสิ่งที่เหมาะสมสมดุลกันมันจึงจะหายได้จึงจะดีได้เพราะฉะนั้นตั้งใจภาวนาเริ่มภาวนาได้แล้วเริ่มปฏิบัติได้แล้วที่พึ่งของเราอย่างอื่นไม่มีการมีเงินมีทองมีบ้านมีช่องที่อยู่อาศัยต้องเพียงแต่ร่างกายเท่านั้นเองไม่ใช่สมบัติของใจที่แท้จริงแต่ใจไปหลงเท่านั้นถ้าเราตรวจดูใจมันแจ้งชัดแล้วมันก็สมบัติของร่างกายพอได้กินไปภายวันหนึ่งวันหนึ่งคือเมื่อร่างกายมันทรุดโทรมไปแล้วถึงมีอยู่แต่ก็มากมายเท่าไหร่มันก็มันอยู่ตามลักษณะของธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้วก็ข้ามคาทรุดโทรมผลที่สุดแตกสลายแล้วตัวเราเอาความมอบความสุขไว้ในร่างกายเมื่อร่างกายทรุดโทรมไปแล้วความสุขมันก็ทรุดโทรมไปด้วยความหวังของเราที่หวังมันก็ค่อยจืดหายไปด้วยเรานึกว่าจะได้ความสุขที่แท้จริงมันคงอยู่ตลอดมันก็ค่อยหายไปด้วยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายหรือหวังความสุขในสิ่งที่ทรุดโทรมบำรุงเท่าไรมันจะพอบำรุงเท่าไรมันจะเต็มเราตักน้ำใส่ถังที่มันรั่วใช้มันอยู่เต็มได้อย่างไรเผลอไม่ได้เผลอก็แห้งเผลอก็แห้งก็ตักทั้งปีทั้งชาติมันต้องไม่อยู่นี่ก็เราหาแต่บำรุงร่างกายมันรั่วทรุดโทรมทุกวันได้เงินมาเท่าไรก็หมดได้เข้าของทุกเท่าไรมันก็หมดก็เหนื่อยทุกวันหิวทุกวันบำรุงทุกวันหมดไปทุกวันรั่วไหลทุกวันความสุขมันก็หมดไปด้วยผลที่สุดแต่ดูด้วยสติปัญญาเราพึ่งไม่ได้จริงๆไม่มองเห็นอนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นประโยชน์แล้วมันหมดไปทุกเวลาสมบัติของใจที่เราสะสมไว้ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยหมดที่นี่เรามาเทียบดูละที่เราได้วิชาความรู้ที่เราได้เก็บไว้ในจิตในใจใช้เท่าไรไม่เคยหมดจะมีความสุขสงบความสุขของจิตใจเราอบรมได้แล้วความคิดมันก็ไม่หมดความคิดดีก็ไม่หมดคิดภาวนาก็ไม่หมดสร้างสติก็ไม่เคยหมดเพราะฉะนั้นความสุขมันก็ไม่เคยหมดเหมือนกันไม่เคยคำคาเรายังคิดได้อยู่สมบูรณ์เลยบนร่างกายไปอย่างอื่นถ้าเราฝึกฝนเราก็ยังคิดได้ดีอยู่ยังอบรมได้ดีไม่เคยคำคามันอันนี้ไม่ได้เกี่ยวเนื่องเพราะฉะนั้นเรารักษาสุขภาพพออยู่ได้อย่าเพิ่มฝันมัวมาจนเกินไปแล้วก็มาทำงานส่วนจิตใจเพื่อได้หลักที่พึ่งที่แท้จริงนั้นเรามีหวังมองเห็นความสุขที่จะรอคอยจะตามลำดับเพราะฉะนั้นจึงเป็นจะต้องภาวนาต้องอบรมจิตมาอบรมได้แล้วเป็นสมบัติอันนี้แล้วมันก็ใช้ได้ตลอดไปเป็นคู่กันกับจิตกับใจใครจะมาโกงเหงไม่แย่งไม่ชิงไม่ได้ไม่ต้องไม่กีดบ้านกีดช่องมีเท่าไรก็ไม่เห็นลำบากจะต้องรักษาจะต้องห่วงแหนจะต้องกลัวมันจะทรุดโทรมกลัวจะคนอื่นทำลายไม่มีสมบัติของจิตน่าอัศจรรย์จริงๆควรปฏิบัติควรอบรมอย่าไปหวังมันเคยหมดมาแล้วอย่างไรได้มาใหม่อีกมันก็ไปอย่างนั้นแหละมันไม่เป็นอย่างอื่นผมไม่เคยเก็บนั่นแหละมันก็ยังเป็นนิสัยมันไม่เคยเก็บซึ่งเก็บมันก็เก็บมันก็ไม่ได้เก็บมันก็หมดมันก็หมดยังไงเพราะร่างกายมันทรุดโทรมเนี่ยเก็บ
มันก็หมดไม่ใช่ว่าไม่หมดแต่หลวงปู่ทุกคนเราอยากหาความสุขนะครับแต่ที่นี้รู้สึกจะหาไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอใช่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็หาแล้วพระองค์ก็ได้ในทางโลกว่าไม่มีบกพร่องรูปที่ดีเสียงที่ดีกลิ่นที่ดีรสที่ดีสัมผัสที่ดีมีพร้อมหมดทำไมพระองค์จึงสละทิ้งทำไมพระองค์จะไปอยู่ป่ามนุษย์คนอนาถาพอไปแล้วไม่กลับมายินดีอีกด้วยมันก็แปลกพระองค์ก็ยังว่าพระองค์มีความสุขพอและยังสอนคนอื่นให้ทำตามจนถึงทุกวันเราคิดดูเลยเพราะเหตุใดพระองค์จะสละทิ้งได้มันได้แล้วเพราะพระองค์เห็นสภาพของชีวิตเป็นของไม่แน่นอนนี่เองถ้าหากชีวิตมีสิ่งเหล่านั้นมีความสุขแล้วทำไมทะเลาะกันทำไมรบราฆ่าฟันกันการทะเลาะกันการผิดกันไม่ใช่เป็นเรื่องของความสุขเรื่องเป็นชีวิตแต่รับความกระทบกระเทือนทางนั้นไม่ใช่ทะเลาะกันแต่คนจนไม่ใช่ฟ้องร้องกันแต่คนจนคนมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์มีเงินทั้ง10 ล้าน100 ล้านทำไมเพียงสักไปนอนอยู่ในห้องขังเราคิดดูถ้ามันสุขแล้วมันดีแล้วอยู่ไม่อยู่ก็ไปนอนอยู่ในห้องขังนี่พูดลำบากครับทำนะข้าวไม่ถึงตรงนี้พูดระเบียบวินัยทหารตำรวจนี่ผมอยู่เฉยๆไม่มีอะไรไม่มีใครเอาไปทำหรอกแต่เรารู้จักพอแหละมันก็ต้องมีเหตุมีผลใครจะไปอยู่เฉยๆเหมือนกับเราเนี่ยเอาไปเข้าห้องขังไม่มีก็ชะม้อยมีก็ได้1,000 ล้านทำไมไปอยู่ในห้องขังไม่ใช่พูดลำบากมันเห็นอยู่ตอนนี้ในกรุงเทพและในนั่นนี้มีที่เห็นนะครับมีพระอย่างหลวงปู่ไปเทศไปสั่งสอนพวกราชการนะครับมีบ้างนะครับพวกข้าราชการที่มันอย่างนั้นไม่ค่อยสนใจในธรรมะคนที่สนใจธรรมะเขาก็ไม่ไปเล่นอย่างนั้นนี่แต่จะมาอยู่ถ้ำสีเที่ยวไกลขนาดนั้นทางกรุงเทพจังมาวันศุกร์ก็นั่งรถพอเลิกงานเย็นๆก็นั่งรถมาพอสว่างก็มาใส่บาตรที่ถ้ำสีแก้วเขาก็มีโอกาสอยู่ปฏิบัติภาวนาอยู่พอวันอาทิตย์ตอนเย็นก็นอนไปตื่นเช้าวันจันทร์ก็ทำงานปกติเขาอุตส่าห์ไปนักศึกษาจังหวัดขอนแก่นถ้าสมายังอยู่นะมาภาวนาทุกคืนเพราะบางทีส่วนมากที่เห็นนะครับมีคนดีก็มีอย่างนั้นมากในกรุงเทพไม่ใช่ไม่มีแต่คนดีไม่เขาไม่พูดเท่านั้นรับแล้วส่วนตัวไปแบบไหนเพราะไม่มีจุดหนังสือพิมพ์ก็จะพูดแต่อย่างนั้นก็ไม่มีคนอยากอ่านท่านพูดถึงเรื่องนี้นะมันคนสนใจนะถ้าเรื่องฆ่ากันเรื่องทะเลาะกันเรื่องปัญหานี่มันเป็นอย่างนั้นแหละแรงกระทบสังคมคนกรุงเทพคนไทยไม่ใช่ว่าไม่มีคนดีคนดีจริงๆปฏิบัติเสียสละจริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีแต่คนมีโดยมากสงบแล้วมันก็ไม่ดังแล้วพอคุณสงบนะดังไม่ดังเขาก็ไม่ได้สนใจมีมากทีเดียวส่วน
มากที่ผมเคยอยู่ๆพระผู้ใหญ่ส่วน